เมื่อกี้ตอนที่พี่ขับรถเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นว่าที่นี่เป็นหมู่บ้านเก่านะครับแล้วก็ตัวบ้านจะเป็นลักษณะทาวน์โฮม2ชั้นที่เรียงตัวต่อกันเลยแต่จะมีบ้านหลังนี้แหละที่ฟ้าออกแบบมันจะโดดเด่นตั้งแต่ฟาสาดข้างหน้าเลยนะครับก็จะเห็นว่ามีการปรับลุคใหม่หมดเลยแตกต่างจากเพื่อนบ้านนะแล้วก็พอเข้ามาข้างในเนี่ยอินทีเรียก็แบบโอ้โหว้าวคือเชื่อว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลนมีการแบบปรับสเปซใหม่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับทีนี้อยากเริ่มด้วยการให้ฟ้าเล่าให้ฟังก่อนว่าบ้านเดิมจริงๆแล้วลักษณะหน้าตามันเป็นยังไงตอนที่เราเข้ามาเจอเนี่ยเรามีมุมมองยังไงบ้างคะค่ะก็ของเดิมอะค่ะเป็นบ้านค่อนข้างเก่ามากๆแล้วก็ไม่ได้มีคนอยู่ค่ะจะจอดรถได้1คันค่ะจากหน้าบ้านนะคะแล้วก็เหมือนจะมีเป็นพื้นที่ที่เป็นเฉลียงหน้าบ้านเป็นมีขอบปูนนั่งได้ประมาณนั้นค่ะอย่างชั้น2อะค่ะก็คือจะมีเป็นระเบียงข้างบนค่ะแล้วก็หลังคาเดิมของที่เนี่ยค่ะก็คือจะเป็นหลังคาเฉียงแล้วก็เหมือนมีด้านหน้าลงมาค่ะแล้วก็จะเหมือนมีจุดที่เป็นซุ้มอะค่ะแล้วก็เป็นจั่วหน้าบ้านเป็นแบบบ้านสไตล์เก่าพื้นที่ดินนะคะพื้นที่ประมาณ30ตารางวาค่ะแล้วก็พื้นที่ใช้สอยเดิมน่าจะประมาณ220ตารางเมตรค่ะและทีนี้พอเราจะต้องมารีโนเวทนะครับทางเจ้าของเขามีโจทย์มี requirement อะไรเป็นพิเศษไหมรวมถึงความต้องการหรือว่าแนวทางในการเปลี่ยนแปลงงานดีไซน์ของเราเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างก็จริงๆเจ้าของเดิมอะค่ะไม่ได้มีโจทย์อะไรหรือ requirement ที่ชัดเจนมากนักค่ะก็คือเขาอยู่กันแค่ไม่กี่คนค่ะแล้วก็อยากได้พื้นที่เป็น open แล้วก็ดูโล่งมากขึ้นโจทย์หลักๆแทบจะมีแค่นี้เลยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าแบบโอเคบ้านเนี้ยฟังก์ชันที่จะใช้งานจริงๆไม่ได้เยอะขนาดนั้นค่ะเพราะฉะนั้นพื้นที่บางส่วนเราก็เลยจะมีการแบบถูกแบบเจาะออกไปเพื่อให้แบบแสงและลมต่างๆมันเข้ามาในบ้านมากขึ้นพื้นที่จะได้ดูสบายขึ้นประมาณนี้ค่ะจริงๆของเดิมเข้ามาจะมีห้องเป็นห้องนั่งเล่นแล้วก็มีห้องเปล่าๆอยู่1ห้องค่ะแล้วก็ข้างหลังเป็นโซนครัวซึ่งพอได้โจทย์มาเราก็เลยมีการแบบทุบออกเพื่อทำให้พื้นที่มันดูเชื่อมต่อกันทั้งหมดค่ะแล้วก็ประกอบกับด้วยความที่ requirement ไม่ได้เยอะมากนักอะค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากลดพื้นที่ใช้สอยบางส่วนลงเพื่อเจาะพื้นที่ทำเป็นแบบ double space อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีการเจาะพื้นที่หลังบ้านเพื่อให้แบบทิศทางลมมันโฟลว์จากหน้าบ้านไปถึงหลังบ้านด้วยค่ะเพราะว่าหน้าบ้านจะเป็นทิศเหนือจุดที่เราเจาะวอยก็คือจะเป็นทิศใต้ค่ะก็คือลมมันก็จะผ่านได้ค่ะประมาณนี้แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่พี่ชอบก็คือวิธีการในการดีไซน์พื้นที่เก็บของหรือห้องต่างๆของเราเนี่ยบางห้องมันเหมือนถูกซ่อนเนียนๆเลยเหมือนกันนะคือตอนแรกดูก็จะไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยมันมีห้องนี้อยู่ตรงนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันเป็นห้องซ่อนแล้วก็เราทำหน้าบานหลอกใช่ไหมใช่ค่ะเพราะว่าคอนเซปต์ของบ้านนี้ค่ะเราอยากให้มันดูโมเดิร์นและดูคลีนมากๆค่ะก็เลยอยากทำให้ฟังก์ชันทุกอย่างมันถูกซ่อนอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นSecret เดี๋ยวเราค่อยมาไล่ดูกันไปนะฮะว่าจุดไหนที่แบบว่าเฮ้ยมันเหมือนจะเป็นตู้นะแต่จริงๆเป็นห้องซ่อนอยู่ใช่ค่ะโอเคงั้นเดี๋ยวให้ฟ้าพาได้ดูทีละส่วนเลยครับเราเริ่มจากที่จอดรถด้านหน้าก่อนแล้วกันได้เลยค่ะก็ให้ฟ้ามาดูบริเวณด้านหน้าก่อนนะครับบริเวณที่จอดรถถ้าให้พูดถึงของเดิมว่าเป็นยังไงแล้วของใหม่เนี่ยเราปรับเปลี่ยนยังไงบ้างเพราะว่าจริงๆมันไม่ได้เปลี่ยนแค่ในส่วนของพื้นที่จอดรถนะพี่จะเห็นว่ามันเปลี่ยนเหมือนแบบตัวโครงสร้างบ้านไปด้วยเลยใช่ค่ะก็จริงๆถ้าเริ่มตั้งแต่ภายนอกบ้านเลยนะคะของเดิมจะมีระเบียงชั้น2แล้วก็มีหลังคาที่จอดรถที่น่าจะเป็นของหมู่บ้านเดิมที่มันเป็นหลังคาเตี้ยๆมาค่ะแต่ว่าก็ด้วยความที่เราอยากให้เหมือนแบบมีแสงแล้วก็แอร์โฟลว์เพิ่มขึ้นมาค่ะ
ก็เลยเรามีการยกหลังคาขึ้นไปข้างบนแทนค่ะแล้วก็เราเปลี่ยนหลังคาใหม่ค่ะเป็นหลังคาเมทัลชีทเพื่อให้มันแบบทนทานมากขึ้นค่ะแล้วก็มีบางส่วนที่ทำเป็นแผ่นใสเพื่อให้แสงมันลงมาค่ะจากของเดิมเป็นระเบียงเราเพิ่มห้องมาเพื่อเป็นฟังก์ชันด้านในค่ะแล้วก็เรายังอยากได้ความ privacy อยู่แต่ก็ในขณะเดียวกันเราอยากได้ลมผ่านเข้ามาในบ้านเยอะๆเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีการทำระแนงเพื่อแบบบังสายตาบางส่วนค่ะแล้วก็เป็นแบบฟาสาดดีไซน์ที่แบบให้บ้านดูโมเดิร์นมากขึ้นด้วยประมาณนั้นถ้าดูจากภายนอกเราก็จะเห็นได้เลยว่าตัวบ้านเนี่ยมันเหมือนมีความเป็นกล่องแมสด้านหน้ามากขึ้นนะก็เหมือนเป็นกล่องสี่เหลี่ยมเอามาหุ้มไว้เลยนะครับทีนี้ในส่วนของพื้นที่จอดรถครับของเดิมคือมันจอดได้คันเดียวใช่จริงๆของเดิมตรงฝั่งเนี้ยค่ะจะเป็นพื้นที่คล้ายๆเฉลียงมีที่นั่งเหมือนเป็นแบบของบ้านเก่าอะค่ะแล้วก็จะจอดรถได้แค่ฝั่งเดียวคือฝั่งนี้ค่ะแต่ว่าก็ลูกค้ามีรถ2คันก็เลยมีการปรับพื้นที่ใหม่เพื่อให้มันจอดรถได้2คันค่ะแล้วก็แบบด้วยความที่เราไม่อยากให้แบบมันมีเหมือนที่หยุดล้อที่ดูไม่สวยอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยทำเหมือนเป็นพื้นที่เนียนๆให้มันเหมือนเป็นแบบยกระดับขึ้นมาแล้วก็มาหยุดล้อตรงนี้ค่ะแล้วก็ยังเหลือพื้นที่ข้างหลังรถอยู่ค่ะเพื่อให้แบบจอดรถแล้วก็ยังมีสเปซเดินเข้าบ้านได้แล้วก็วัสดุอันนี้เราเลือกเป็นกระเบื้องใช่ไหมใช่ค่ะเป็นกระเบื้องที่ใช้สำหรับลงรถเลยค่ะได้ลุคที่ดูแบบดูหรูมากขึ้นด้วยค่ะเพราะว่าของเดิมก็จะเป็นกระเบื้อง30ที่แบบเป็นกระเบื้องเก่าๆใช่ค่ะอันนี้ก็คือเราจะเลือกเป็นกระเบื้องที่เป็นขนาดเล็กนะครับแล้วก็อาจจะมีความหนากว่าผิวก็จะเป็นด้านๆมี texture อะไรแบบนี้นะครับใช่ค่ะทีนี้อีกอย่างนึงที่อยากถามคือระยะระหว่างรถไปจนถึงประตูทางเข้าบ้านเนี่ยตรงนี้พี่รู้สึกว่ามันมีระยะที่เหลือเยอะนะของเดิมก็คือมันมีระยะประมาณนี้อยู่แล้วไหมฮะใช่ค่ะจริงๆของเดิมจอดรถแล้วอาจจะค่อนข้างชิดกับประตูบ้านเหมือนกันแต่ว่านี่เราก็ขยับมามากขึ้นค่ะแต่ก็เรามีการขยับประตูของเดิมประตูบ้านมันจะอยู่ประมาณเนี้ยค่ะอยู่แนวนี้เลยก็แนวเสาใช่แนวเสาตรงนี้เลยค่ะแล้วก็เรามีการยุบเข้าไปเพื่อให้หน้าบ้านตรงเนี้ยมันโล่งขึ้นหลังจากจอดรถแล้วค่ะการมีระยะตรงนี้เนี่ยจริงๆส่วนหนึ่งมันก็ช่วยเวลาเราจะหยิบของคนของอะไรหลังรถนี้ด้วยนะใช่ค่ะทีนี้ในส่วนที่จอดรถเนี่ยมันมีการดีไซน์ฟังก์ชันอะไรยังไงไปบ้างไหมครับก็จริงๆแล้วทางเข้าหลักของบ้านนะคะคือฝั่งนู้นเนาะแล้วก็ด้วยความที่ลูกค้าก็อยากให้เผื่อว่าอนาคตอาจจะมีรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยจะมีการทำดีไซน์เสาตรงเนี้ยค่ะเพื่อแบบเตรียมงานระบบของตู้ EV ไว้ค่ะแล้วก็ตรงนี้ที่เห็นมันเป็นดูดีไซน์ต่อเนื่องกันก็คือตรงนี้จะเป็นตู้รองเท้าแล้วก็สามารถเก็บแบบพวกไม้กวาดอะไรพวกนี้ค่ะได้บางส่วนแล้วก็ใส่ยางที่เอาไว้ใช้ล้างรถข้างนอกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเหมือนตรงนี้เราจะเริ่มเห็นการดีไซน์ที่มันเปลี่ยนไปนะจากผนังขาวๆเราเริ่มเปลี่ยนมาเป็นผนังที่เป็นลายไม้อันนี้มันคือวัสดุมันเป็นอะไรฮะไม้จริงค่ะแล้วก็มีการทำสีค่ะเพื่อเป็นไม้ที่แบบทนต่อการอยู่ข้างนอกได้ค่ะจะมีฝ้าระแนงกับผนังปูบางอย่างที่จะใช้เป็นไม้เทียมค่ะแล้วก็ตรงฝั่งทางเข้าตรงนี้ค่ะเราจะมีการตั้งใจใช้เป็นโทนสีไม้เลยเพื่อเน้นทางเข้าไปค่ะแล้วก็รวมกับฟังก์ชันต่างๆด้วยค่ะแล้วก็ส่วนของทางเข้าก็คือจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับด้านขวาก็คือเป็นประตูทางเข้าหลักเลยใช่ส่วนอันนี้ก็คือเป็นประตูบานเลื่อนที่เข้าไปส่วนของ living ใช่ค่ะจริงๆของเดิมค่ะประตูทางเข้าจะอยู่ฝั่งเดียวกันนะคะแต่ว่าตรงนี้เหมือนจะเป็นห้องค่ะแล้วก็เข้าไปจะเป็นเหมือนเป็นห้องนั่งเล่นแล้วก็เป็นโซนดูทีวีกว้างๆค่ะแล้วก็ครัวไปอยู่ข้างหลังค่ะแต่ว่าเราก็เปลี่ยนใหม่เพื่อให้ฟังก์ชันมันสะดวกต่อการใช้งานมากขึ้นก็เลยแบบอยากได้พื้นที่โล่งแล้วก็ทิศเนี้ยด้วยความที่ข้างหน้าเป็นทิศเหนือค่ะเราอยากให้ลมเข้าเพราะฉะนั้นประตูเนี้ยเราอยากเปิดให้ได้กว้างที่สุดมันจะได้โฟลว์ทะลุไปกับข้างหลังตรงโน้นด้วยค่ะส่วนประตูทางเข้าอันนี้ก็ยังคีปทางเข้าเดิมแล้วก็เข้าไปถึงครัวได้ง่ายแล้วก็สามารถเปิดประตูแล้วขึ้นไปชั้น2ได้สะดวกเลยค่ะครับคือจริงๆพอเราดีไซน์ให้มีเหมือนเป็นทางเข้า2ฝั่งแบบนี้มันก็จะดูแบบโล่งขึ้นด้วยนะใช่ค่ะแล้วก็อันนี้จริงๆก็ถ้าได้เปิดตลอดอะค่ะลมมันก็น่าจะเข้าได้ดีแล้วก็จริงๆอันเนี้ยลูกค้าเขาก็แบบเผื่อว่าเผื่อมานั่งเล่นข้างหน้าตรงนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะเป็นพื้นที่ที่เชื่อมต่อจาก living มามีเก้าอี้มาวางมุมนี้ได้ใช่ค่ะครับโอเคงั้นเดี๋ยวไฟฟ้าพาเข้าไปในบ้านนะครับเราเข้าจากประตูทางเข้าหลักแล้วกันครับได้ค่ะตอนนี้ฟ้าพาเข้ามาภายในบ้านแล้วนะครับซึ่งส่วนแรกเนี่ยจะเป็นพื้นที่เหมือนโฟเย่นะแต่ว่าสิ่งที่พี่สนใจก่อนเลยก็คือทำไม circulation เนี่ยมันเหมือนจะแยกออกเป็นประมาณ
3 ทางมันถูกคิดมาจากอะไรยังไงบ้างฮะบ้านนะคะด้วยความที่เดิมเป็นตรงนี้จะเป็นส่วน living เราก็จะมีเสาอยู่กลางบ้านเลยเพราะฉะนั้นเราเลยต้องการดีไซน์พื้นที่อะค่ะเพื่อหนึ่งคือเราอยากเก็บเสาแต่เรายังอยากแบ่งพื้นที่ space ตามฟังก์ชันการใช้งานแล้วก็ circulation เนี่ยค่ะก็คืออย่างเข้ามาเนี่ยเราจะจัดให้พื้นที่บันไดอยู่ทางขวามือสุดเพื่อที่แบบเข้ามาบ้านปุ๊บแล้วเราก็เป็นฟังก์ชันแจกขึ้นไปชั้นบนได้เลยค่ะส่วนตรงกลางเนี่ยค่ะเราอยากให้มันเป็นพื้นที่ที่1คือกั้นบางส่วนเพื่อหุ้มเสาแล้วก็มีฟังก์ชันการใช้งานเก็บของแล้วก็สามารถ access ไปตรงครัวข้างหลังได้เลยแล้วก็ส่วนฝั่งซ้ายสุดอะค่ะจะเป็นพื้นที่ living area ที่อยากได้เป็นพื้นที่กว้างๆประมาณนั้นค่ะครับโอเคทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามาไล่ลงดีเทลกันนะครับเอาตั้งแต่พื้นที่ส่วนแรกตรงนี้เนี่ยที่เป็นลักษณะของโฟเย่พอเข้ามาถึงจะเจอกับมุมนี้ก่อนค่ะเหมือนเป็นพื้นที่วางกุญแจหรือว่าเป็นแบบพื้นที่แบบวางของแรกเวลาเราถือของมาเยอะถึงบ้านอะไรเงี้ยค่ะกระเป๋ากุญแจอะไรแบบนี้นะใช่ค่ะแล้วก็อย่างตู้ข้างบนตรงนี้จริงๆก็มันเป็นจุดที่ซ่อนตู้ไฟของบ้านด้วยใช่ค่ะลองแอบเปิดนิดนึงนะครับลองเปิดดูได้ใช่ค่ะครับถ้ามีช่างมาก็คือเซอร์วิสตรงนี้เลยได้เลยใช่ค่ะไฟทั้งบิวอินเลยค่ะจะมาลงอยู่ตรงนี้ทั้งหมดค่ะอย่างโซนข้างล่างค่ะก็จะเป็นตู้เก็บรองเท้าแล้วก็เรามีการยกช่องขึ้นมาเพื่อแบบเผื่อจอดรองเท้าที่ใช้บ่อยๆหรือสลิปเปอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะนั้นครับแล้วก็พอขยับเข้ามาโซนตรงกลางครับอันนี้อย่างที่บอกมันจะเป็นซอยที่เหมือนเป็นช็อตคัทเข้าไปครัวได้นะครับแต่ว่าระหว่างทางที่เราเดินไปเนี่ยนอกจากฝั่งนี้จะมีตู้แล้วฝั่งนี้ก็เป็นตู้เหมือนกันใช่ไหมใช่ค่ะด้วยความที่บันไดเป็นโครงสร้างเหล็กอะค่ะแล้วมันก็จะเหลือพื้นที่ใต้บันไดเราก็เลยอยากใช้ประโยชน์ตรงนี้อะค่ะเพื่อที่ให้เป็นแบบตู้ที่สามารถแบบเก็บรองเท้าได้เลยค่ะอันนี้เป็นแบบพื้นที่ฟังก์ชันตู้เก็บรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้มันดูกลืนไปกับตู้นี้ก็จะดูไม่ออกเลยว่ามันจริงๆแล้วมันเป็นแบบพื้นที่ใต้บันไดค่ะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีเป็นชั้นวางของแล้วก็ด้านล่างเป็นลิ้นชักเก็บของอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ค่ะแล้วก็อย่างตรงตู้เนี้ยค่ะก็จะสามารถใช้เป็นพื้นที่แบบตู้เก็บของหลักๆได้ค่ะก็จะคนละฟังก์ชันกันกับฝั่งนี้ค่ะเราก็เดินมาดูในส่วนของ living กันนะครับซึ่งจริงๆก็ยังเป็นเหมือนพื้นที่ส่วนฝั่งด้านหน้าแล้วกันนะส่วน living เนี่ยจริงๆมันก็เชื่อมต่อกับพื้นที่บริเวณเก็บของต่างๆเมื่อกี้ที่ฟ้าพาไปดูมานะครับพอเราเห็นพื้นที่แบบนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วบ้านเดิมอ่ะมันจะเป็นพื้นที่โล่งๆหมดเลยแล้วมันก็จะมีเสากลางบ้านตรงนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้ด้วยดีไซน์ของฟ้าเนี่ยการที่จะทำให้มันเกิดการเชื่อมโยงกับเสาที่เราหุ้มไปเนี่ยเราก็เลยเหมือนทำเป็นผนังเป็น partition ตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นมาใช่แล้วมันก็มีฟังก์ชันเก็บของไปด้วยนะใช่ครับเสาตัวนี้ก็ได้เดคอเรทให้มันสวยงามด้วยแล้วก็ตรงนั้นก็แบบได้พื้นที่ทั้งเก็บของวางกุญแจได้อะไรเงี้ยค่ะแต่เราก็เหมือนใส่ลูกเล่นนิดนึงตรงที่แบบไม่อยากทำให้มันเชื่อมกันเป็นทั้งผืนเดี๋ยวมันจะดูอึดอัดเกินไปค่ะแล้วก็เราอยากเห็นพื้นที่ที่เป็นแบบไม้โทนสีอ่อนข้างหลังอะไรเงี้ยค่ะก็ให้มันเจาะทะลุแล้วก็เหมือนแบบแอบเห็นสีไม้เข้ามามากขึ้นครับทีนี้ในส่วนของ living ฮะในเรื่องของการดีไซน์เนี่ยเรามีดีไซน์ไว้ยังไงบ้างครับก็จริงๆฟังก์ชันของ living หลักๆอะค่ะก็คือจะมีแค่แบบพื้นที่ที่เป็นแบบ backing ของทีวีแล้วก็เป็นแบบลิ้นชักเก็บของข้างล่างค่ะแล้วก็จะมีตู้สูงแล้วก็เป็นตู้ที่แบบซ่อน Wi-Fi ได้ข้างบนอะไรเงี้ยค่ะช่วงตรงกลางเนี่ยจะเห็นว่ามันมีส่วนที่ว้าวไปอันนี้ก็คือเราเลื่อนออกมาได้ใช่ไหมฮะใช่ค่ะก็คือจริงๆฟังก์ชันตรงนี้ค่ะจะเป็นช่องร้อยสายไฟตั้งแต่เชื่อมแต่หลังทีวีแล้วเราร้อยลงไปข้างล่างค่ะเพราะฉะนั้นสายไฟมันจะถูกจัดระเบียบเรียบร้อยเลยแล้วก็ถ้าเรามีอุปกรณ์อันไหนที่เราอยากจะเชื่อมอะค่ะเราก็สามารถแบบร้อยผ่านช่องตรงนี้ได้ค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดีไซน์นะที่ทำให้บ้านมันดูเป็นระเบียบมากขึ้นใช่ค่ะด้วยการที่เราเอาตัวปลั๊กช่องต่างๆเนี่ยไปซ่อนไว้ข้างใต้นะครับใช่ค่ะแล้วก็ด้วยความที่เราอยากให้มันดูเนียนๆเหมือนกันทั้งหมดอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยจะมีการดีไซน์แบ่งช่องให้มันดูกลมกลืนกับส่วนที่เป็นลิ้นชักเก็บของได้จริงๆด้วยค่ะครับแล้วอย่างถ้าเกิดดูเผินๆเนี่ยตอนแรกพี่ก็คิดว่าโอ้โหนี่มันเป็นแบบหินเป็นแบบทราเวอร์ทีนอะไรแบบนี้หรือเปล่าแต่จริงๆแล้ววิธีการที่เราทำให้เกิดเท็กซ์เจอร์แบบนี้วัสดุคือเป็นอะไรอย่างถ้าชิ้นนี้เลยค่ะจะเป็นลามิเนตค่ะก็คือเป็นลามิเนตที่ทำลายเหมือนทราเวอร์ทีนประหยัดงบลงมามากกว่าค่ะครับอันนี้ก็จะมีความเบาด้วยนะนอกจากนั้นในส่วนของสเปซตรงนี้เนี่ย
เมื่อกี้ฟ้าก็มีบอกพี่ว่าเป็นจุดที่เราพยายามทำให้ฝ้าเพดานมันสูงกว่าจุดอื่นๆเลยใช่ไหมใช่ใช่ค่ะด้วยความที่บ้านหลังนี้ค่ะบ้านเดิมมันไม่ได้ฝ้าเพดานสูงมากนักแล้วก็มีคานกับมีเสาอยู่ในตำแหน่งที่ดูแบบไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะเราก็พยายามทำฟังก์ชันให้ได้ฝ้าเพดานที่สูงที่สุดในส่วนที่เราอยากให้มันโปร่งเช่นอย่างตรง living อันเนี้ยค่ะเราทำฝ้าที่สูง2.6 เมตรค่ะเพราะว่าจุดเนี้ยจะไม่ได้มีแบบงานระบบอะไรที่มันต้องการฝ้าเพดานที่ต่ำลงมาค่ะก็เลยดันขึ้นไปเพื่อให้บ้านมันดูโล่งขึ้นแต่ว่าถ้าสังเกตอย่างตรงนี้ค่ะเราจะมีแอร์อยู่เพราะฉะนั้นแอร์ก็จะมีท่อต่างๆเราก็เลยคีประดับตรงนี้ค่ะที่เก็บฟังก์ชันงานระบบไว้ที่ 2.4 เมตรค่ะแต่ก็ให้มันเป็นแค่แบบบางส่วนแล้วก็ให้มันดูแบบเรียบเท่ากันไปค่ะครับจริงๆก็ถือว่ามันเป็นดีเทลเล็กๆนะแต่ว่าเวลาที่เรานั่งอยู่บริเวณนี้เนี่ยก็จะรู้สึกความโล่งความโปร่งมากขึ้นและอย่างวัสดุนะครับจริงๆพื้นพี่ก็ลืมทักไปว่าไอ้ตรงที่เราเข้ามาบริเวณโฟเย่เป็นกระเบื้องใช่ค่ะจุดส่วนตรงนี้เป็น SPC ใช่ค่ะจริงๆก็เหมือนแบ่งครึ่งซ้ายขวาเลยนะใช่ค่ะด้วยโทนสีที่เราอยากให้บ้านมันดูโคซี่อะไรเงี้ยค่ะก็อยากใช้ลายไม้สีอ่อนค่ะแต่ก็ใช้ SPC เพราะว่าเป็นวัสดุที่ค่อนข้างจะทนทานค่ะแต่ว่าอย่างโซนที่เป็นโซนครัวกับโซนโฟเย่ฝั่งเนี้ยค่ะด้วยความที่ฟังก์ชันเป็นครัวหรือเป็นแบบตู้รองเท้าที่ต้องมีการแบบเหยียบเข้ามาอะไรเงี้ยเราก็อยากได้วัสดุที่ค่อนข้างทนเราก็เลยเลือกใช้เป็นกระเบื้องค่ะแล้วก็ใช้สีที่มันแบบค่อนข้างจะตัดกันเพื่อให้มันเกิดแบบมิติมากขึ้นค่ะแล้วก็สเกลของวัสดุพื้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องหรือว่าเป็น SPC ก็จะเห็นว่าเหมือนเราเลือกให้แบบขนาดหน้ากว้างมันใหญ่ใช่ค่ะจะได้ดูแบบดูหรูหรามากขึ้นด้วยก็อย่างเฟอร์นิเจอร์ค่ะก็เราพยายามเลือกโทนสีอ่อนเพื่อให้มันดูแบบสบายมากขึ้นอย่างตรงนี้ก็จะเป็นโทนสีเทาๆอ่อนๆค่ะแล้วก็แต่ว่าในส่วนที่เป็นแบบด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่เราอยากให้มันเหมือนเป็นแบ็คกราวด์ของบ้านเราก็เลือกโทนสีเข้มขึ้นมาค่ะก็จะลิงก์กันกับตู้ข้างหลังด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ถ้ามองเข้ามาจริงๆก็เหมือนจะเห็นตัวนี้มันเป็นโฟกัสแล้วข้างหลังมันเป็นแบ็คกราวด์ตรงนี้เลยค่ะครับจากส่วน living ครับตอนนี้เราก็เดินมาส่วนของ dining นะครับซึ่งมันก็จะเชื่อมต่อกันเป็น open plan เลยแล้วก็จริงๆเชื่อมกับ pantry ด้วยนะใช่ค่ะครับแล้วก็เมื่อกี้ที่เราคุยกันไว้ว่าตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่ดูเหมือนจะเป็นตู้แต่จริงๆแล้วมันมีฟังก์ชันที่ซ่อนไว้อยู่นะฮะจริงๆตรงนี้ค่ะดูเผินๆมันดูแบบเป็นชุดเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะแต่ว่าจริงๆอันนั้นนะคะจะเป็นห้องเก็บของค่ะแล้วก็ถัดมาอันนี้จะเป็นตู้ได้แต่พี่ลองเปิดอันแรกก่อนนะครับโอ้อันนี้ถือว่าห้องเข้าไปค่อนข้างลึกเลยนะใช่ค่ะเป็นห้องเก็บของที่เก็บของได้จริงนะคะครับแล้วก็อันนี้เป็นตู้เก็บของค่ะอันนี้กดกระเด้งใช่แล้วค่ะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นห้องน้ำค่ะโอ้มีห้องน้ำซ่อนอยู่ด้วยโอ้มีห้องน้ำซ่อนแต่ว่าจะเป็นแค่ powder room นะคะไม่ได้มีที่อาบน้ำค่ะก็คือตรงเข้าไปก็จะเจอกับโถสุขภัณฑ์แล้วก็มีตู้เก็บของด้านหลังนะครับแล้วก็ส่วนอ่างเนี่ยจะอยู่ทางขวาใช่ค่ะครับซึ่งตัวอ่างเองเนี่ยมันก็จะมีส่วนของเป็นหน้าต่างที่เปิดระบายอากาศได้ด้วยใช่ไหมใช่ค่ะซึ่งส่วนที่เราเปิดหน้าต่างไปได้เนี่ยมันก็จะไปเชื่อมกับตัวด้านหลังใช่ค่ะที่เป็นเหมือนตัวคอร์ดใช่ไหมใช่ค่ะคอร์ดตัวนั้นก็จะใช้ฟังก์ชันเป็นแบบแท้งเก็บน้ำด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะครับแล้วก็ตัวนี้มีอีกป่ะฮะอันนี้ยังเป็นตู้อีกอันนึงใช่ครับใช่ค่ะอันนี้ก็เก็บของได้ครับจริงๆบริเวณนี้ก็อาจจะเก็บเป็นพวกแบบอาหารแห้งวัตถุดิบต่างๆอะไรแบบนี้เนาะใช่ค่ะแล้วก็หรือจะเป็นแบบพวกอุปกรณ์ครัวต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเตาอบไมโครเวฟค่ะก็มีลิ้นชักกับตู้เก็บของข้างบนจริงๆการดีไซน์บริเวณตรงนี้เนี่ยพี่ว่าพอมันถูกทรีตให้เป็นเหมือนหน้าบานเหมือนกันหมดอ่ะมันก็จะเป็นเหมือนแบ็คกราวด์เป็นฉากหลังให้กับตัวห้องนี้นะแล้วก็ดูคลีนดูเรียบร้อยดีนะครับใช่ค่ะให้เล่าย้อนนิดนึงว่าฟังก์ชันด้านหลังของบ้านเดิมอ่ะจริงๆมันไม่ใช่อย่างนี้เลยใช่ไหมฮะใช่จริงๆของเดิมอะค่ะตรงนี้จะเป็นครัวที่โดนต่อเติมไปจนเต็มพื้นที่ทั้งหมดเลยค่ะซึ่งครัวก็คือตั้งแต่แนวนี้เลยที่เรายืนกันอยู่ใช่ไหมครับก็จะเหมือนครัวของทาวน์โฮมทั่วไปแหละที่ด้านหลังสุดแนวของตัวบ้านแล้วก็จะเป็นพื้นที่ครัวใช่ค่ะแล้วก็ต่อเติมจนเต็มพื้นที่ก็ค่อนข้างแน่นนิดนึงที่บอกไปอันนี้เราก็จะมีการเปลี่ยนคือเราจะไม่ได้มีครัวไทย
บ้านหลังนี้ก็จะเป็นลักษณะของเป็นแบบครัวฝรั่งแบบนี้นะครับใช่ค่ะจริงๆครัวเนี้ยที่เก็บของเยอะแล้วก็มีพื้นที่เตรียมเยอะมากเลยแต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้แบบลูกค้าไม่ได้รีเควสว่าต้องการทำอาหารไทยหรืออาหารหนักขนาดนั้นค่ะแต่ว่าก็อยากได้พื้นที่โล่งๆที่แบบใช้งานสะดวกมากกว่าค่ะอยากให้พูดนิดนึงว่าพอเราเดินมาถึงจุดนี้เนี่ยความลึกของตัวบ้านนะกับหน้ากว้างเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่จริงๆหน้ากว้างบ้านนะคะอยู่ที่ประมาณ 6.5 เมตรค่ะต่อพื้นที่นะคะแล้วก็ความลึกประมาณ15 เมตร15 เมตรก็ถือว่าเข้ามาลึกพอสมควรเลยนะครับใช่ค่ะตอนมาดูบ้านครั้งแรกดูข้างนอกเหมือนจะไม่ใหญ่แต่ว่าพอเราได้เข้ามาในพื้นที่จริงๆอ่ะบ้านค่อนข้างมีสเปซที่ค่อนข้างกว้างเลยค่ะครับตอนนี้ก็มาดูในส่วนของแพนทรีต่อนะครับการดีไซน์เนี่ยจะเห็นว่าโทนสีมันก็ยังเป็นโทนสีเข้มที่ต่อเนื่องกันมาเหมือนกับว่าไอ้ครึ่งด้านหน้าของบ้านเนี่ยจะอ่อนๆหน่อยแต่ครึ่งหลังก็จะเป็นเข้มๆนะใช่ค่ะง่ายต่อการทำความสะอาดแล้วก็ดูแบบสีสวยด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ให้มันไม่โดดจากพื้นที่เราตั้งใจเลือกเป็นสีดำมากนักโอเคครับแล้วก็อีกหนึ่งวัสดุที่น่าสนใจก็คือตัวท็อปครับฟ้าเลือกมาเป็นวัสดุอะไรนะใช่อันนี้เป็นซินเทอร์สโตนค่ะใช่ค่ะปกติแล้วพวกวัสดุที่ใช้ทำท็อปครัวค่ะถ้าอยากทนทานหน่อยก็ต้องเป็นวัสดุสังเคราะห์ค่ะเพื่อที่มันจะได้ทนความร้อนแล้วก็ไม่ซึมน้ำสมมติเราทำซอสหรือแบบกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะหกมันก็จะได้แบบไม่ซึมผิวก็คืออายุการใช้งานจะยาวนานมากกว่าค่ะใช่ค่ะคืออันนี้มันจะเป็นหินสังเคราะห์นะครับแล้วก็ถ้าเราดูไกลๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นท็อปตรงนี้หรือว่าตัวbacksplash ด้านหลังเนี่ยจะเห็นว่ามันมีรูร่องๆเหมือนกับว่าเป็นหินจริงเลยแหละแต่ว่าคือถ้าเรามาจับจริงๆมันเรียบนะมันไม่ได้บุ๋มลงไปนะครับก็คือเขาทำผิวให้ดูเนียนๆแหละแต่ว่าในเรื่องความทนทานก็คือเหมาะกับการใช้งานใช่ค่ะแล้วก็ลายในบ้านหลังเนี้ยส่วนมากจะใช้เป็นหินที่เป็นลายทราเวอร์ทีนค่ะอันนี้ก็ได้มูดที่แบบดูแบบสวยแล้วก็ดูต่อเนื่องกันกับแมทเทอเรียลอื่นๆค่ะแล้วก็ยังจะเห็นว่าพวกชุดครัวต่างๆเนี่ยก็จะมีลิ้นชักมีตู้เตอร์อะไรเก็บซ่อนไว้คือเป็นการดีไซน์เพื่อให้บ้านไม่รกด้วยส่วนหนึ่งใช่ค่ะแล้วก็อันนี้แบบได้ฟังก์ชันการใช้งานแบบเต็มที่เลยแบบมีลิ้นชักเยอะมีฟิตติ้งที่สามารถแบบเก็บขวดซอสอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือมีตู้ที่สามารถแบบเก็บจานต่างๆอะไรเงี้ยได้ค่อนข้างเยอะเลยสำหรับที่นี่นะคะจริงๆไม่ว่าบ้านจะเป็นขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับพี่คิดว่าส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือการที่เรามี storage สำหรับเก็บของนะเพราะมันก็จะช่วยทำให้บ้านมันดูเรียบร้อยขึ้นเยอะเลยใช่ค่ะ storage สำคัญมากค่ะแล้วก็พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นแล้วว่ามันเป็น double volume หรือ double space นะครับก็คือจุดนี้เป็นตำแหน่งเดิมของบันไดใช่ค่ะในเมื่อเราย้ายบันไดไปตำแหน่งใหม่แล้วค่ะเราก็ยังอยากคีปช่องตรงนี้ไว้อยู่เพื่อให้บ้านมันดูโล่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าจากข้างบนน่ะจะเห็นว่ามันได้แสงบางส่วนเข้ามาด้วยบ้านก็เลยจะค่อนข้างสว่างในแบบเวลากลางวันแบบไม่ค่อยเหมือนบ้านทาวน์เฮาส์ปกติที่กลางวันจะค่อนข้างมืดค่ะครับโอเคงั้นเดี๋ยวจากตรงนี้ให้ฟ้าพาขึ้นไปดูชั้น2ต่อครับได้ค่ะตอนนี้เราก็จะเดินขึ้นไปที่ชั้น2นะครับแต่ว่าเราแวะคุยกันตรงบันไดนิดนึงนะจริงๆแล้วบันไดเนี่ยเรามีการคุยเกริ่นๆกันมาตลอดแล้วว่ามันมีการปรับตำแหน่งกันนะครับซึ่งให้ฟ้าเล่าให้หน่อยว่าของเดิมมันอยู่ตรงไหนยังไงแล้วทำไมเราถึงเลือกปรับมาเป็นด้านหน้าแทนค่ะจริงๆอันนี้คือคานบ้านเดิมนะคะบันไดเดิมอาจจะอยู่ตรงฝั่งตรงนี้เลยใช่ค่ะใช่ของเดิมเป็นบันไดไม้ค่ะแล้วก็ต้องปรับปรุงแหละเพราะว่ามันค่อนข้างเก่ามากแล้วเราก็เลยแบบประกอบกับเราอยากปรับฟังก์ชันใหม่ให้มันสะดวกมากขึ้นนะคะเราก็เลยย้ายตำแหน่งบันไดมาไว้บริเวณนี้ค่ะเพราะว่าจะได้เปิดประตูบ้านปุ๊บแล้วก็สามารถแบบเดิน access ขึ้นมาชั้น2ได้เลยค่ะเราก็เลยมีการเจาะวอยตรงเนี้ยเพิ่มขึ้นค่ะเพื่อให้บ้านมันดูโล่งมากขึ้นค่ะแล้วก็พอเราเจาะพื้นที่ตรงนี้เราก็มีวอยตรงนี้ด้วยประกอบกับเราได้แสงจากหน้าบ้านมันก็เลยทำให้แบบบ้านข้างในค่อนข้างสว่างมากเลยค่ะจริงๆก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่พี่คิดว่า
มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ก็เห็นผลชัดเจนในเรื่องของแสงด้วยแล้วก็รวมถึงสเปซด้วยค่ะถ้าคิดภาพของเดิมบันไดมันอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับแล้วก็มันจะวางแนวขวางบ้านด้วยซึ่งมันก็อาจจะกินพื้นที่แล้วก็เวลาจะขึ้นไปชั้นบนมันก็ต้องเดินทะลุมาถึงกลางบ้านก่อนใช่ไหมใช่อันนี้เราก็จับแนวนี้เราเปลี่ยนบิดมาแนวนี้ใช่ไหมใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะครับเราก็รู้สึกมันลงตัวกับในพื้นที่หน้าบ้านพอดีและถือว่าดีเลยซึ่งจากบันไดไม้แล้วก็เปลี่ยนเป็นโครงสร้างเหล็กใช่นี่เป็นโครงสร้างเหล็กค่ะแล้วก็มีการทำพื้นบันไดใหม่ทั้งหมดเลยค่ะแล้วก็จริงๆช่องบันไดตัวนี้มันก็จะลิงก์มากับตู้เก็บรองเท้าข้างล่างอะค่ะก็คือเหมือนเป็นก้อนไม้สีโทนสีอ่อนที่แบบถูกดึงขึ้นมาเพื่อให้มันต่อเนื่องกันระหว่างชั้น1แล้วก็ชั้น2ค่ะครับแต่ว่าจริงๆหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เราสามารถเปลี่ยนบันไดตรงนี้ได้ก็เป็นเพราะว่าพื้นที่ชั้น2เนี่ยเราไม่ได้อยากจะมีห้องเยอะเหมือนเดิมแล้วใช่ค่ะใช่ค่ะของเดิมก็คือชั้น2มันจะมีประมาณ3ห้องเลย3ห้องแล้วก็จริงๆจุดที่เป็นพื้นที่บันไดตรงนี้ค่ะชั้น2ของเดิมจะเป็นห้องนอน1ห้องค่ะซึ่งแบบเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วใช่ก็เลยเอาพื้นชั้น2ออกส่วนหนึ่งเลยนะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาชั้น2นะครับซึ่งพอขึ้นมาเนี่ยห้องแรกที่เราเจอเลยก็คือจะเป็นห้องนี้อันนี้คือเหมือนเป็นห้องแบบในผสมใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็มันเป็นห้องที่มันเกิดจากการเปลี่ยนระเบียงภายนอกอันนี้อาจจะพอมองเห็นเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามนะครับซึ่งก็จะเห็นเลยว่าของเดิมตรงนี้คือเป็นระเบียงภายนอกแต่เราเปลี่ยนมาเป็นห้องด้านในใช่ใช่ค่ะเพราะว่าอันนี้อยากได้เป็นพื้นที่ห้องทำงานค่ะอันนี้ค่ะด้วยความที่มันชิดกับเพื่อนบ้านมากๆเลยค่ะเราก็ต้องมีการแบบพูดคุยกับเพื่อนบ้านแล้วว่าเราจะขอทำพื้นที่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้รับอนุญาตจากเพื่อนบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะครับแล้วก็ตัวห้องนี้เองเนี่ยมันจะมีประตูอีก1จุดที่มันเชื่อมกับห้องนอนได้ใช่ใช่ค่ะก็คือเผื่อว่าสมมติแบบมีคนนึงอยากทำงานแล้วอยากเข้าห้องนอนง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือสามารถเปิดเชื่อมกันได้เลยค่ะครับแล้วก็ถ้ามองดูฝั่งนี้เนี่ยมีหน้าต่างนะครับแล้วก็มีเป็นช่องแสงมันก็จะได้แสงจากตรงส่วนของที่จอดรถนะใช่ตรงหลังคาที่จอดรถที่เราตั้งใจแบบเจาะหรือทำเหมือนเป็นแบบหลังคาใสเพื่อให้แสงมันเข้ามาค่ะแล้วก็มองเชื่อมไปยังส่วนของหน้าต่างหรือว่าช่องแสงห้องนอนได้ใช่ใช่ค่ะจริงๆก็ถือว่ามันก็เป็นอีก1จุดที่พี่ว่าก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงระหว่างบ้านใหม่บ้านเดิมที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกคือการเปลี่ยนแปลงในลักษณะนี้เนี่ยมันก็เหมือนเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบตัวแมสอาคารเหมือนกันจริงๆมันก็ต้องมีเรื่องของการขออนุญาตต่างๆการทำยื่นแบบอะไรต่างๆรวมถึงเพื่อนบ้านด้วยใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะพออยู่ตรงนี้ก็จะเห็นในส่วนของฟาซาดแบบใกล้ๆเลยนะครับอันนี้เราเลือกเป็นอลูมิเนียมใช่ไหมฮะใช่ใช่ค่ะเป็นแบบแมทเทียลที่มันทนต่อการใช้งานค่ะแล้วก็มันน้ำหนักเบาเพราะว่าอันนี้เราเหมือนแบบมีการใช้โครงสร้างเดิมประกอบกับโครงสร้างใหม่ที่ทำเพิ่มเราอยากได้แมทเทียลที่มันไม่มีน้ำหนักเยอะมากค่ะแล้วก็เรามีการเพิ่มดีเทลให้กับบ้านด้วยกันทำเหมือนเป็นไฟแล้วก็อัพไลท์ขึ้นถ้าเราดูตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีไฟไลท์ตัวฟาซาดอันนี้โอเคฮะเดี๋ยวจากตัวนี้เราก็จะไปดูส่วนของห้องนอนหลักกันแต่ว่าถามฟ้านิดนึงว่าของเดิมเนี่ยแปลนชั้น2มันเป็นยังไงครับมันมีกี่ห้องแล้วขึ้นบันไดมามันเป็นแบบไหนของเดิมค่ะขึ้นบันไดมาจะมี3ห้องนอนแล้วก็มีพื้นที่ตรงนี้เป็นระเบียงค่ะก็คือถัดจากระเบียงตรงนี้จะเป็นห้องนอน1เลยแล้วก็มีสแตนด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นอีกห้องนึงแล้วก็จะมีฝั่งข้างหลัง1ห้องแล้วก็มีห้องน้ำที่อยู่ข้างนอกใช่ค่ะก็ปรับใหม่ทั้งหมดก็คือเหลือแค่ฟังก์ชันใช้งานจริงๆแค่เป็นแบบ1ห้องนอนแล้วก็1ห้องอเนกประสงค์แค่นั้นเองส่วนห้องน้ำเรายังไว้ที่ตำแหน่งเดิมอยู่ค่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเดินเข้าไปที่ห้องนอนหลักกันครับได้ค่ะก็เข้ามาภายใน Master Bedroom แล้วนะครับใช่ค่ะก็ถือว่ามีขนาดใหญ่เลยทีเดียวชั้นบนก็คือมีแค่ห้องนี้เป็นห้องหลักเลยนะค่ะ
แล้วก็ตรงนั้นจะมี1ประตูที่เมื่อกี้เราบอกว่าสามารถจะเดินเชื่อมจากห้องอเนกประสงค์ได้เลย ใช่ค่ะ ครับ ด้วยความที่เราอยากให้ห้องนอนเป็นมูดที่สบายที่สุดค่ะเพราะฉะนั้นเราจะมีการเลือกใช้โทนสีพื้นไม้จากข้างล่างลิงก์ขึ้นมาข้างบนค่ะรวมถึงmaterial เรามีการเลือกใช้ไม้สีอ่อนที่เป็นลามิเนตลายไม้นะคะดึงขึ้นมาด้วยความที่ลูกค้าค่ะเขาชอบหินลายทราเวอร์ทีนแล้วก็อย่างบริเวณเนี้ยค่ะด้วยความที่เราไม่อยากให้ material มันไปแบบมีน้ำหนักเยอะอะไรเงี้ยค่ะก็อันนี้จะเลือกใช้เป็นวีเนียร์ลายหินเพื่อทำเป็นหัวเตียงแต่ก็เราก็ดีไซน์ให้มันดูเรียบๆค่ะแต่อย่างวีเนียร์นี่ก็คือมันเป็นลักษณะของหินจริงบางๆใช่ไหมใช่ค่ะถ้าเกิดว่าอยู่ในห้องนอนแล้วเรามีโอกาสที่จะได้สัมผัสมันอยู่ใกล้ๆเนี่ยก็เลือกใช้เป็นแบบของจริงหน่อยใช่ค่ะโอเคครับแล้วก็ด้านหลังนี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของลามิเนตที่ต่อเนื่องจากข้างนอกรวมถึงชั้น1มาใช่ค่ะแล้วก็เรามีการทำประตูซ่อนที่เป็นแบบโซนห้องน้ำแล้วก็ห้องแต่งตัวอยู่ข้างหลังนี้ด้วยค่ะอันนี้ก็มีส่วนของแบบ Secret ซ่อนอีกแล้วเดี๋ยวให้ฟ้าพาเข้าไปดูนะฮะได้ค่ะนี่ลองดูได้เลยหลังประตูบานเลื่อนครับเข้ามาแล้วก็จะเจอกับพื้นที่ส่วนของโหนี่มีทั้งโต๊ะเครื่องแป้งห้องน้ำนะครับใช่ค่ะแล้วก็ตรงนี้คือเป็นส่วนของ walk-in closet ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นการดีไซน์แบบมันเชื่อมต่อกันเลยคือเราอยากได้ห้องน้ำที่กว้างมากขึ้นค่ะแต่ว่าด้วยข้อจำกัดของพื้นที่เดิมเราเลยจำเป็นต้องวางแบบแบบโถสุขภัณฑ์อะไรเงี้ยค่ะไว้บริเวณนี้เหมือนเดิมค่ะแต่ว่าขนาดห้องน้ำเดิมอะค่ะมันค่อนข้างเล็กเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราอยากขยายพื้นที่ของห้องน้ำอะออกมาข้างนอกมากขึ้นก็เลยทำให้แบบบริเวณเนี้ยค่ะเป็นแบบอ่างล้างหน้าใช่ค่ะแล้วก็ข้างในก็คือมีแค่โถสุขภัณฑ์กับพื้นที่อาบน้ำแค่นั้นค่ะแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นฟังก์ชันอ่างล้างหน้าค่ะก็อยากเชื่อมให้มันเป็นแบบพื้นที่โต๊ะเครื่องแป้งเลยมันจะได้แบบใช้พื้นที่ได้กว้างๆค่ะประมาณนั้นมันก็ดูเป็นการใช้พื้นที่แบบต่อเนื่องกันเลยใช่ค่ะแบบอยากแบบ material ของกระเบื้องค่ะก็จะลิงก์มาจากในห้องน้ำออกมาถึงบริเวณนี้เลยเพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่แบบอาจจะมีน้ำกระเด็นได้ค่ะแล้วก็ยังคงซ่อนพวกตู้เตอร์อะไรต่างๆไว้แบบหลายจุดเลยนะใช่เหมือนเดิมค่ะเก็บของได้เยอะค่ะตู้อันนี้ค่ะก็คือเป็นอ่างล้างมือแล้วก็สามารถแบบเป็นกระจกที่เลื่อนได้สามารถเก็บของได้ทั้ง2ฝั่งเลยค่ะครับรวมถึงภายในห้องน้ำเองตรงด้านหลังโถสุขภัณฑ์เองก็มีการดีไซน์เป็นชั้นวางของใช่ค่ะเหมือนเป็นตู้เก็บของเก็บแบบของที่สต็อกไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็พยายามทำตู้บานปิดให้ได้เยอะที่สุดจะได้ดูเรียบร้อยค่ะแล้วก็มาถึงอย่างฝั่งนี้ตรงนี้เองก็มีพื้นที่เก็บของอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือเราอยากให้เป็นแบบพื้นที่ซ่อนตะกร้าผ้าเพราะปกติตะกร้าผ้ามันชอบไม่สวยงามใช่ก็เลยเหมือนแบบทำเหมือนเป็นบานปิดแล้วก็มีช่องที่แบบสมมติเราใส่เสื้อผ้าเสร็จแล้วก็มาหยอดในนี้ได้เลยแล้วก็ครึ่งบนก็จะเป็นตู้เก็บของค่ะแล้วก็ซ่อนตู้ไฟอยู่ข้างหลังด้วยครับแล้วก็พอต่อเนื่องมาอย่างส่วนของ walk-in closet ครับ walk-in closet อะค่ะอยากให้มันดูโล่งๆค่ะแล้วก็เห็นเสื้อผ้าข้างในเพราะฉะนั้นก็เลยเลือกใช้เป็นบานกระจกค่ะแต่ว่าโชคดีที่ลูกค้าบอกว่ามันแบบสามารถทำเป็นบานกระจกได้เลยเพราะว่าเขาค่อนข้างจัดของเรียบร้อยนิดนึงใช่ค่ะแล้วก็จะมีกระจกตรงนั้นนะคะที่สามารถเป็น2กระจกเต็มตัวที่แบบสามารถเลื่อนซ้ายขวาได้ก็คือตรงนั้นนะคะจะเป็นราวที่เป็นแบบเหมือนราวเปิดแล้วก็ใช้เสื้อผ้าที่ใช้บ่อยๆสามารถมาแขวนได้แล้วก็เลื่อนซ้ายขวาได้ค่ะแล้วก็จะแบบมีลิ้นชักอะไรอย่างเงี้ยค่ะซ่อนไว้ค่อนข้างเยอะเพื่อให้แบบสามารถแบบเก็บผ้าพับหรือว่ากระเป๋าเดินทางหรือว่าแบบหมอนต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถเก็บได้แล้วก็จะมีนิดนึงตรงตู้สีขาวด้านข้างตรงเนี้ยค่ะก็คือจะเป็นตู้ที่สามารถแบบเก็บเครื่องดูดฝุ่นหรือไม้กวาดอุปกรณ์ทำความสะอาดชั้น2บริเวณเนี้ยเก็บตรงนี้ได้เหมือนกันค่ะใช่ค่ะแล้วก็สุดท้ายคือจะมีประตูที่เปิดออกไปด้านหลังจะเป็นพื้นที่ลอนดรีใช่เป็นพื้นที่ลอนดรีค่ะตากผ้าซักผ้าตรงนี้แล้วก็มารีดโซนข้างในนี้แล้วก็แขวนเก็บได้เลยค่อนข้างสะดวกค่ะครับโอเคครับอย่างหนึ่งที่พี่รู้สึกชอบก็คือเหมือนมีพื้นที่เก็บของเยอะจริงซึ่งก็ทำให้บ้านมันค่อนข้างจะคลีนไม่รกใช่ค่ะช่วงท้ายปิดคลิปนะครับก็ลงมาคุยกันที่มุม Pantry Dining นะครับแล้วก็นอกจากน้องฟ้าแล้วเนี่ยก็มีน้องชีสอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งทั้ง2คนนี้เองก็เป็น Founder แล้วก็เป็น Interior Designer จาก .tif Interior นะครับอยากจะให้ฟ้าแชร์ประสบการณ์หรือว่ามุมมองหลังจากที่ได้มา Renovate โปรเจกต์นี้ให้ฟังนิดนึงครับ
งานรีโนเวทอะค่ะมันก็จะมีความซับซ้อนแล้วก็จะมีสิ่งที่เราถึงแม้เราจะคิดแต่ว่ามันคาดไม่ถึงอะไรเงี้ยค่ะก็มีอยู่ค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าจังหวะแรกที่เรามาดูบ้านอะมันยังไม่ได้มีการรื้อถอนแต่พอเรารื้อมาจริงๆอะค่ะบางทีโครงสร้างบางอย่างมันไม่ได้แข็งแรงเหมือนที่คิดไว้มันก็ต้องมีการแบบเหมือนเสริมโครงสร้างบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็ต้องใช้ความรู้แล้วก็อาจจะต้องแบบใช้วิศวกรอะไรเงี้ยเข้ามาทำด้วยอะค่ะแล้วก็สิ่งที่เป็นประสบการณ์หนึ่งละกันที่นี่ด้วยความที่หลังคาเดิมอะไรเงี้ยเราเห็นบ้านมันมีปัญหารั่วซึมซึ่งก็ส่วนหนึ่งมาจากหลังคาเดิมที่มันพังแล้วเก่าแล้วอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีการเปลี่ยนใหม่หรือบางจุดที่เป็นผนังเดิมแล้วมันอยู่กับบ้านเดิมมาแต่ว่าบ้านด้วยความที่มันเป็นทาวน์เฮาส์อะค่ะมันมีการสั่นสะเทือนแล้วอาจจะมีการแคร็กในบางอย่างเราก็ต้องแบบไปดูว่าจุดนั้นเราจะแก้ไขยังไงเพื่อให้แก้ปัญหารั่วซึมอันเนี้ยที่เกิดขึ้นมาค่ะแล้วก็อย่างจริงๆผนังที่เรากั้นบางส่วนอ่ะมันเคยถูกดีไซน์เป็นแบบวีว่าบอร์ดมาก่อนแล้วก็ด้วยความที่วีว่าบอร์ดจะเป็นmaterial ที่ค่อนข้างแข็งนิดนึงทำให้พอเจอสิ่งที่แบบสั่นสะเทือนเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะมันก็เกิดการแคร็กได้เราก็เลยแบบได้เรียนรู้ว่าโอเคถ้าจุดไหนที่มันมีการสั่นอาจจะต้องใช้ material ที่ยืดหยุ่นมากขึ้นก็จะช่วยแบบลดปัญหาการแคร็กหรือทำดีเทลบางอย่างเช่นการกรูฟร่องอะไรเงี้ยให้เป็นดีไซน์ไปเลยเพื่อช่วยลดปัญหาเหล่านี้ค่ะอย่างวีว่าบอร์ดที่เราบอกว่าแคร็กก็คือหมายถึงมันมีรอยร้าวตรงตัวแผ่นมันเลยใช่ไหมจะมีตามรอยต่อของแผ่นใช่ค่ะจะเกิดตามรอยต่อก่อนค่ะซึ่งจริงๆเราอยู่แบบนี้เราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีการสั่นสะเทือนนะแต่ว่าจริงๆแล้วด้วยความที่มันอาจจะเป็นอาคารที่ติดกันมันแชร์โครงสร้างแชร์อะไรกันใช่ค่ะรวมถึงผนังที่ติดกับเพื่อนบ้านนะคะก็พอเป็นโครงการเก่าผนังก็บางโครงการอาจจะบางก็อาจจะทำให้เราแบบไม่ได้สามารถฝังท่อเดินท่อเพื่อฝังปลั๊กได้ทุกจุดอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องระวังจุดนี้เหมือนกันเดี๋ยวมันจะแบบกรีดผนังไปแล้วแบบไปรบกวนเพื่อนบ้านค่ะครับก็ถือว่าเป็นมุมมองเล็กๆที่เราต้องเจอแน่ๆหน้างานแล้วก็บางทีพวกนี้มันก็จะส่งผลทำให้การทำงานหน้างานมันอาจจะไม่ได้สมูทแบบที่คิดไว้ตอนแรกใช่ค่ะบางอย่างที่คิดไว้ว่าจะเป็นแบบนี้อาจจะต้องเปลี่ยนแต่ก็ต้องมีวิธีการเปลี่ยนให้มันยังดูสวยอยู่เหมือนเดิมค่ะครับโอเคครับทีนี้มาถึงน้องชีสบ้างครับก็พี่อยากจะถามแทนหลายๆคนแล้วกันเพราะว่าการรีโนเวทบ้านหรือคอนโดเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนอยากที่จะทำเวลามันผ่านเวลาไปนานๆนี้นะแล้วก็หลายคนก็จะมีมุมมองว่าเวลาเรารีโนเวทเนี่ยมันน่าจะช่วยประหยัดหรือว่าเซฟคอสมากกว่าการสร้างใหม่เลยซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จริงๆพี่ก็คุยมากับหลายสถาปนิกหลายดีไซเนอร์หลายๆหลังก็จะมีมุมมองที่ค่อนข้างจะเห็นตรงกันว่ามันก็ไม่ได้เสมอไปนะที่มันจะถูกกว่าใช่ค่ะจริงๆงานรีโนเวทอะค่ะมันเป็นงานที่อย่างที่ฟ้าแจ้งไปเนาะมันมีความซับซ้อนของอาจจะเป็นโครงสร้างเดิมหรือว่าบ้านเดิมที่อาจจะมีอายุที่นานแล้วอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วงานรีโนเวทอาจจะไม่ได้ถูกอย่างที่หลายๆคนเข้าใจปกติอย่างที่บริษัทชีสกับฟ้าทำอะค่ะจะอยู่ที่ตารางเมตรเริ่มต้นที่ประมาณ 18,000 บาทจนถึงประมาณ 25,000 บาททางนี้ก็คือจะขึ้นอยู่กับปริมาณงานแล้วก็ความซับซ้อนของงานด้วยค่ะด้วยความซับซ้อนที่เราอาจจะเจอทีหลังจากที่เราลื้อบางอย่างออกมาแล้วอะค่ะก็เลยอาจจะแนะนำว่าเราอาจจะควรมีเผื่องบประมาณตรงนี้ไว้บ้างเผื่อว่าเวลาเราเจออะไรเราจะได้แก้ได้โดยที่ดีไซน์มันยังสวยอยู่ครับอย่างในราคาที่เราบอกเนี่ยก็คือเป็นราคาของการรีโนเวทที่ถ้ามีการเปลี่ยนโครงสร้างเอาพื้นออกการห้องใหม่อะไรแบบเนี้ยก็คือรวมอยู่ในเรทราคานี้ใช่ไหมครับใช่ค่ะแต่ว่าถ้าสมมติมันมีอะไรที่เราอาจจะต้องเสริมพิเศษเช่นเสริมคานหรือว่าเสริมเสาบางอย่างก็อาจจะมีราคาที่เพิ่มไปอีกก็คือขึ้นอยู่กับความแข็งแรงการคำนวณโครงสร้างจากทางวิศวกรด้วยแล้วถ้าสมมติว่าบางคนเขามีงบจำกัดมากเขาบอกว่าไม่ต้องเปลี่ยนโครงสร้างไม่ต้องเปลี่ยนภายนอกเลยขอแค่ภายในนี่แหละเรทมันก็จะต่ำลงมาใช่ค่ะก็คือขึ้นอยู่กับจำนวนของงานบิวอินอะไรเงี้ยค่ะสมมติจุดที่จะเป็นคอสที่อาจจะมีผลหลักๆก็คือจะเป็นในส่วนของตู้เฟอร์นิเจอร์ที่มีความสูงจนถึงฝ้าอะไรเงี้ยค่ะอย่างเช่นตู้ข้างหลังที่แกอย่างเงี้ยก็จะเป็นราคาอาจจะสูงหน่อยอะไรเงี้ยค่ะครับที่เหลือก็จะอาจจะเป็นดีเทลว่าวัสดุที่เราเลือกมันมีความพรีเมียมมากน้อยแค่ไหนใช่ค่ะซึ่งโปรเจกต์รีโนเวชันนะคะชีคิดว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้าง challenge แล้วก็สนุก
น่าสนใจมากๆเพราะว่ามันเป็น challenge สำหรับเราในฐานะดีไซเนอร์ด้วยที่เราจะมีวิธีการคิดยังไงที่จะทำให้งานดีไซน์ของเราอะค่ะทำให้ความเป็นอยู่ของผู้อาศัยดีขึ้นยกตัวอย่างเช่นโครงการนี้ค่ะที่บ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านที่คุณพ่อคุณแม่ของเจ้าของบ้านซื้อไว้แล้วก็ยกให้เป็นมรดกเพราะฉะนั้นผู้ใช้งานมันก็คือจะเปลี่ยนยุคไปจากที่ยุคก่อนมาเป็นยุคปัจจุบันนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยงานดีไซน์อะค่ะอาจจะต้องมีการตอบสนองหรือว่าตอบรับกับการใช้ชีวิตที่ของคนในยุคปัจจุบันมากขึ้นค่ะ